รองเท้าผมคิดสร้างสรรค์นะครับลูกนี้โอ้ยจะยืนบริเวณไหนก็ได้นะครับอัดขึ้นมาชูขึ้นไปแล้วก็ตีลงหัวเสาลูกนี้เป็นโอ้ยเรียนแดนหลังนะครับตั้งไว้เป็นไงครับเอาไม่เสียง่ายๆไม่ยอมเสียง่ายช่วยกันดีจริงๆโบราณเอาลูกนี้นะครับหลอกกินนะครับขอตั้งไว้นะครับปักคำชูขึ้นไปแล้วก็ตีโอ้ลูกนี้ก็ผ่านบล็อกก็ได้นะครับเข้าใจเปลี่ยนมีสัญญาณอยู่ด้านหลังรู้ว่าจะเล่นแบบไหนมานี่ลูกนี้จะเล่นอะไรแล้วก็ตั้งลูกนี้ไม่มีบอล